ฝากกันเดี๋ยวเอาลองก่อนครับแป๊บหนึ่งครับเพราะหน้ามันนิ่มนิ่มกลัวรถจะล้มคันนี้สวยเลยใส่แบมเพิร์สอยู่เลยเหรอเดี๋ยวมีไว้ก่อนครับ
มาดิมาดิอย่างนี้เปล่าแบบนี้เปล่ามาพอข้างในตกใจขนลุก มันมีเปิดให้มันโปร่งแบบนี้วันนั้นคุณพ่อก็เปิดเล่นถึงคิดเป็นมุ้ง
อยู่นี่นะยักษ์เทศขา